หลังจากที่ศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตฝากขังตะวันและแฟรงค์ต่อเป็นครั้งที่ 4 อีก 12 วันโดยระบุว่ามีเหตุจำเป็นเนื่องจากคดียังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานผู้ร้องยังรอผลการตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับภาพวิดีโอจากกล้องหน้ารถของประชาชนว่ามีการตัดต่อหรือไม่จนถึงวันนี้ตะวันและแฟรงค์ถูกคุมขังระหว่างสอบสวนมาแล้ว37 วันโดยศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวทั้งสองอดน้ำและอาหารประท้วงรวมเวลา37 วันหรือกว่า1 เดือนแล้วโดยแพทย์ประเมินเมื่อวันก่อนว่าตะวันเสี่ยงที่จะช็อกหรือหมดสติได้ตลอดเวลาส่วนแฟรงค์ติดเชื้อในลำไส้ล่าสุดเพจ Facebook ของตะวันก็ได้โพสต์บันทึกเยี่ยมอาการของแฟรงค์ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์วันที่ 20 มีนาคม 2567 โดยระบุว่าฝากความเป็นห่วงถึงตะวันตอนอ่านผลคำสั่งศาลอาญาอนุญาตฝากขังให้ฟังแฟรงค์หัวเราะหึบอกว่าถึงยื่นประกันศาลก็ไม่ให้คำแถลงนั้นแฟรงค์คิดมาก่อนที่จะรู้คำสั่งศาลผมขอแถลงต่อศาลว่าเป็นสิทธิของประชาชนที่จะต่อสู้กับความอายุติธรรมอย่าลืมไปว่าความถูกต้องที่แท้จริงคืออะไรผมก็ฝากให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมคิดเอาเองเสียเถอะต้องเป็นคนให้ได้ก่อนเป็นศาลส่วนบันทึกเยี่ยมตะวันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์วันที่ 20 มีนาคมที่เสื้อตะวันมีรอยเลือดแม่ถามว่าคือรอยอะไรเมื่อถามถึงรู้ว่าตะวันเลือดออกตามไรฟันเลือดซึมออกเป็นช่วงๆตลอดทั้งวันนี้ดูซึมมากๆเบลอๆพูดจาช้าลงหมอบอกว่าเกลือแร่ต่ำลงแมกนีเซียมต่ำโพแทสเซียมต่ำมีสภาวะเลือดเป็นกรดค่าคีโตนสูงค่า BUN ต่ำบ่งบอกถึงสภาวะขาดสารอาหารทำให้อวัยวะภายในร่างกายทำงานได้ไม่ดีขณะที่วันนี้เพจศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าที่ศาลจังหวัดพัทยามีนัดฟังคำพิพากษาในคดีของนายสนธยาอายุ 28 ปีคดีผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 จากการทวีตภาพพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 ที่ถูกพ่นสีสเปรย์เป็นข้อความหมิ่นพระมหากษัตริย์บริเวณใต้ภาพเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2563 โดยคดีนี้เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2566 ศาลจังหวัดพัทยาได้มีคำพิพากษายกฟ้องเนื่องจากเห็นว่าคดีนี้โจทก์ไม่ได้บรรยายฟ้องให้ชัดแจ้งว่าจำเลยนำเข้าข้อมูลอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตราใดและให้คืนของกลางที่ยึดไว้ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือแต่อัยการได้อุทธรณ์คำพิพากษาต่อมาศาลอุทธรณ์ภาค 2 ได้ส่งสำนวนคดีกลับมาให้ศาลชั้นต้นทบทวนคำพิพากษาใหม่เนื่องจากเห็นว่าโจทก์บรรยายครบองค์ประกอบแล้วเห็นสมควรให้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาใหม่ตามมาตรา 208 อนุ 2 ทำให้ศาลชั้นต้นต้องนัดอ่านคำพิพากษาใหม่อีกครั้งซึ่งองค์คณะผู้พิพากษาเดิมที่เคยเป็นเจ้าของสำนวนคดีนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วการพิจารณาสำนวนคดีของจำเลยและทำคำพิพากษาใหม่จึงทำโดยหัวหน้าคณะผู้พิพากษาและหัวหน้าศาลจังหวัดพัทยาโดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยเป็นผู้โพสต์หมิ่นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 ที่อยู่บริเวณเกาะกลางถนนพัทยากลางซึ่งมีผู้พ่นสีข้อความเอาไว้การกระทำของจำเลยที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวลงใน Twitter ซึ่งมีภาพและข้อความที่บุคคลทั่วไปเห็นแล้วย่อมเข้าใจได้ทันทีว่าข้อความดังกล่าวเป็นการดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จึงมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุก 3 ปีปรับ 30,000 บาทแต่การนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้ 1 ใน 3 เหลือจำคุก 2 ปีปรับ 20,000 บาทเลยเห็นว่าจำเลยไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกจึงสมควรให้รอการลงโทษไว้ 2 ปีส่วนโทรศัพท์ของกลางที่ใช้ในการบันทึกภาพตามฟ้องให้ริบไว้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ